ไปห่างหายกันไปนานเลยนะไม่ได้ทำคลิปเลยให้ช่วงนี้เดี๋ยววันนี้เราจะไปอำเภอเชียงดาวนะไปโซนบ้านระเบียงดาวตอนนี้เวลาประมาณ 11 โมงอากาศประมาณ 27 องศาอุณหภูมิภายนอกช่วงเช้าอากาศเย็นๆสบายๆรถก็เริ่มเยอะละเชียงใหม่ช่วงนี้นะวันที่ถ่ายคลิปตอนนี้จะเป็นเดือนธันวานะวันที่ 17 ช่วงท่องเที่ยวไปเลยเดี๋ยวเราจะใช้เส้นคันคลองนะไปจนถึงแม่ริมเลยแล้วเดี๋ยวเราก็เข้าเส้น107ใช่ปะทีนี้กับยาวยิงยาวแม่ริมแม่แตงอันนี้เราก็เลี้ยวเข้าเส้น107แล้วนะแต่หลายคลิปก่อนหน้าเนี่ยเราจะมาปิดคลิปตรงนี้ไปติดอีกแล้วเหรอวันนี้เราก็อยู่เส้นเลี่ยงเมืองอำเภอแม่ริมนะเรารู้ว่าจะติดเยอะติดนักกว่าเดิมหรือเปล่าตรงนี้เส้นที่เขาตัดใหม่มันจะไปโผล่ตรง3 แยกแม่ริมไปแม่โจ้โอ้แถวนี้ไปได้มานานละนี่วัดป่าดาราพิรมนะเนี่ยซ้ายมือแลนด์มาร์คสำคัญแบบโอ้แล้วมันก็ติดมาตรงนี้เลยไปไหนก็เจอแต่รถติดเนี่ยเดี๋ยวเราจะตรงไปนะพอเราวิ่งไอ้เส้นเลี่ยงเมืองแม่ริมมาแล้วมันจะมาโผล่ตรงนี้ไอ้เส้นที่ตัดหน้าเราเนี่ยคือ1096เส้นแม่ริมเสมิงเราก็เลี้ยวขวาไปนะไปเข้าเส้น107เหมือนเดิมแล้วมันจะมาบรรจบตรงนี้โหแล้วเราเจอไฟเขียวตรงนี้พอดีเลยมาเร็วกว่านี้นิดหน่อยก็มาเจอเขียวแล้วนะโอเคอันนี้ก็วิ่งยาวเลยทีนี้เลี่ยงรถติดได้นิดนึงซ้ายมือเรานี่คือมหาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะโอ้พี่เพิ่นไปไหนกันมีตัวลิงข้างหน้าคันนึงเห็นปะน่าจะตัวพันฮอนด้าอะไรสักอย่างนึงพอออกจากแม่ริมมาสักพักมันก็จะเริ่มโล่งละถนนก็เป็น2 เลนส่วนกันแบบนี้นะสบายยาวไปจนถึงแม่แตงเลยข้างหน้าเรานี่เป็นแยกเลี้ยวไปอำเภอปลายแล้วเส้น1095สวัสดีครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านคาเฟ่นะเดี๋ยวมันจะมีเครื่องบินอยู่ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆที่มาเร็วๆนี่ต้องระวังนะเห็นไหมป้ายไฟแดงมันโค้งมาปุ๊บแล้วมันจะเจอไฟแดงเลยตรงนี้เห็นปะโอ้ยรุดโค้งเราจะเริ่มขึ้นเขาแล้วเนอะ
นี้มันจะไปเขื่อนแม่งัดนะจากนี้ก็น่าจะขึ้นยาวๆแล้วนี่คือป่าสนนะฝั่งขวามือเราอ่ะเนี่ยผมมาจอดถ่ายรูปได้ป่าสนอำเภอแม่แตงอันนี้เหมือนจะลงละถ้าก่อนเข้าอำเภอเชียงดาวมันก็จะลงดอยโอ้สวยนะเนี่ยมีแม่น้ำตรงนี้ด้วยแม่น้ำภูเขาทุ่งนาโอ้ตกเหมาะขนาดโหดูความอลังการของดอยดิเป็นดอยที่อลังการมากดอยเชียงดาวเนี่ยถือว่าสูงอันดับที่3ของประเทศไทยนะดอยอินทนนท์ที่1ใช่ไหมที่2คือดอยอย่างวะอำเภอฝางอะดอยผ้าห่มปกดอยอันดับที่3คือดอยเชียงดาวดอยผ้าห่มปกก็คือทางนี่แหละตรงไปอีกอำเภอฝางต้องระวังนะแถวนี้เขตชุมชนเนี่ยเห็นว่ารถย้อนสอนอะไรแบบนี้ต้องระวังชาวบ้านเขาสุดยอดอ่ะไม่ใช่นี่มันตรงเราเลี้ยวขวานะเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปน้ำตกสีสังวาลนะครับซึ่งห่างจากตัวอำเภอเชียงดาวประมาณ30โลนี่ขออนุญาตใส่ GPS ด้วยไม่เคยมาหรอกแถวนี้มันจะไปบรรจบเส้น107ใช่ไหมเนี่ย107มันจะลอดตรงนี้ไปใช่ปะเราเคยมาละตรงนี้ไปเขียวด้วยต้องไปเข้าจะสักทำไมหมาเป็นหมาอยู่หูตาต้องไวนะเส้นนี้มันมีรถเลยเฮ้ยดีละมันมีรถดูมีพระพุทธรูปอยู่ข้างบนนู่นด้วยเฮ้ยถนนคอนกรีตแล้ววะเฮ้ยถนนคอนกรีตแบบนี้นี่ต้องมีหมู่บ้านแน่นอนนี่สวนพริกเหรอดูดอยดิทางค่อนข้างสวยนะมาแทบมันมีรถแล้ววิ่งเข้ามาตั้งนานแล้วนั่นแหละยังมาเจอรถสวนสักคันเลยเบาๆเขตชาวบ้านน่ากลัวมันมาออกถนนนี่เหรอเส้นถนนใหญ่เหรอเส้นนี่บ่เคยมาเลยบ่เคยดูเลยนะมันอยู่ตรงไหนไม่รู้นะมันต้องเชื่อมกับ107สิแต่เราไม่ได้เข้ามาตรงๆเราผ่านชุมชนมาเมื่อกี้ดอยแถวนี้สวยอยู่เหมือนกันเลย
ใจนี่มันนี่ปลาเหี่ยวโอ้ดูวิวดิวิวทุ่งนาเหรอไม่ใช่ทุ่งนาปะวิวสวนแล้วก็วิวดอยถึงแล้วนะอยู่ข้างหน้าเราซ้ายมือมาไว้ใจกระบะนี่เลยวะนั่นไงเห็นไหมขี่ในชาวบ้านนี่ต้องระวังเป็นพิเศษเลยนี่น้ำตกสีสังวาลเห็นละเห็นป้ายละเดี๋ยวซ้ายนะโอ้อุทยานแห่งชาติผาแดงนี่ปะไปลุยกันต่ออันนี้เรากำลังจะออกจากน้ำตกสีสังวาลกลับสู่บ้านระเบียงดาวระยะทางน่าจะประมาณ 5-60 โลเนี่ยไปแล้วนะไปเดินทางกันต่อเดี๋ยวคืนนี้เราจะไปนอนบ้านระเบียงดาวนะเป็นแลนด์มาร์คยอดฮิตของอำเภอเชียงดาวเลยเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเส้นนี้นี่คือแบบเกือบถึงพม่าแล้วตรงนี้สวยแต่ถนนนี่เป็นแบบปะนิดนึงแผ่นปะโอเคชุมชนนี่ต้องยกอะเบาโอ้ยแสงกำลังสวยเลยดูถนนสิมันพุ่งขึ้นไปข้างบนแหละดูดิโอ้สวยตรงนี้ระวังนั่นตรงที่เราแยกออกมาเมื่อเช้าหรือเปล่าโอ้ดูถนนพุ่งขึ้นไปบนเขาดูสิเบียงแ
ข็งเชียงดาวเรากลับเข้าไปในเชียงดาวนะโอ้ยของเขาอย่างนี้เอากันแล้วเหรอมีจ้างตัวจ้าง3 เชือกมองเห็นข้างหน้าวะกาเซ็งมันทางเลี้ยวแล้วหรือเปล่าข้างหน้าเป็นแยกนะ4 แยกเราเลี้ยวขวาไปอันนี้น่าจะเส้นตัด107ละโอ้มีไฟแดงด้วยไปขวาปะขวาว่าตรงว่าซ้ายขวานะถ้าซ้ายมันจะเข้าอำเภอเชียงดาวเนี่ยเส้นเนี่ยถ่ายดอยสวยเดี๋ยวพาไปดูโอ้เห็นไหมเห็นดอยไหมสวยแค่ไหนเนี่ยไอ้เส้นเนี่ยแหละที่เขามาถ่ายรูปกันดอยแบบอยู่กลางถนนแหละถึงทางนี่ละอันนี้เป็นทางชนบทนะโอ้ดูดอยดิเป็นทางไปถ้ำเชียงดาวไปบ้านระเบียงดาวแล้วก็ทะลุไปเมืองคลองได้อันนี้คือจุดที่เขามาถ่ายรูปกันเส้นนี้นี่เขามาถ่ายรูปกันปะสุดยอดสวยนะเส้นนี้ไปกันต่อเรามาไก่สุดแค่ถ้ำเส้นนี้มาเคยขึ้นไปต่อเลยโอ้ดอยเชียงดาวบังแสงแดดไปแล้วอะตอนนี้คือมาโดนแดดละ3:44อยู่นะทำไมถนนมันสีเหลืองเลยวะข้างบนดอยติดเหรอถ้ำเชียงดาวซ้ายมือวัดถ้ำปากเบี่ยงเมื่อกี้มันจะเจอทางเบี่ยงนะให้เราเบี่ยงขวาออกมาลืมกดอัดถ่ายโอ้ยดูดิดู GPS ทำไมมันเป็นสีเหลืองแบบนั้นนะนี่ร้านกาแฟคาเฟ่เยอะนะเปิดชิวได้ไหมขออนุญาตนะมันขับช้าแล้วเดี๋ยวแล้วอากาศมันโอเคละเฮ้ยบีตอมปะนะคันนานะโอ้ครับบีตอมเจอเพื่อนถนนก็จะแคบแบบนี้นะไปเมืองคลองเนี่ยแต่เราจะมาไปถึงเมืองคลองเราจะไปแค่บ้านระเบียงดาววันนี้เราจะไปนอนที่นั่นไปอีก12 กิโลอากาศเย็นสบายนะเนี่ยพอมีแสงแดดแล้วอุณหภูมิข้างนอกตอนนี้25 องศา
ที่หน้าเรือนไม้มีด่านตรวจวะต้องแวะป่ะวะครับ 2 hours later. อันนี้มันจะมีด่านเก็บค่าบริการนะ เราเสียไป40 บาท โอ้ชันนะเนี่ย โอ้โหดูจากแมปดูดิ ดูในมือถือดิ โคตรเคี้ยวเลยเลี้ยวเป็นงูเลย แซงมาได้นะรถตู้เขาค่อยๆไป อีก9 กิโลเอง โอ้อันนี้ลงมันมีรถเลย โอ้แต่ทางอันตรายอยู่นะ มันแคบเนาะ แล้วมันแซงกันยาก รถยนต์น่ะโอ้พี่จอดเหรอ โอเค น่ากลัวจัง ข้างหน้ามันแบบมองไม่เห็นเลยคือรถอะมันอยู่ในเส้นก็จริง แต่ว่าตั๋วเราแบบเอียงเข้าไปข้างในเลนเขาแล้วเมื่อกี้แต่ถนนดีนะ ถนนลาดยางขี่ม่วนเลยใบไม้ นี่หักศอกนะกม10โอ้โหรถแซงมาได้อะดูจากถนนแล้ว มันโคตรเคี้ยวอ่ะ
ดอยสูงลิบเลยอีก3 กิโลเองไม่อยากตามแบบนี้เลยนั่นเนี่ยที่จริงแม่งผิดรักการขับมอไซค์เลยเกิดรถเขาแบบมันมีแรงส่งขึ้นมาเราซวยเลยอีก800 เมตรถึงละข้างหน้าเนี่ยมันไปทะลุอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังได้ด้วยแถวเนี่ยนี่จุดชมวิวระเบียงดาวมีรถปะ